คุณกำลังพบกับ Space วิทยาพื้นที่รอบรู้เรื่องอวกาศกับผมนิปุนแก้วเรือนครับคุณกำลังพบกับ Space วิทยาพื้นที่รอบรู้เรื่องอวกาศครับสำหรับ Space ในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงในเรื่องของวัตถุอวกาศที่มนุษย์สร้างขึ้นและที่มนุษย์ไม่ได้สร้างขึ้นครับมาดูแบบแรกเลยครับวัตถุอวกาศที่มนุษย์สร้างขึ้นอย่างที่เราคุ้นเคยกันเลยครับไม่ว่าจะเป็นจรวดระบบนำส่งดาวเทียมต่างๆกล้องโทรทัศน์อวกาศยานอวกาศกระสวยอวกาศหรือแม้แต่ตัวหุ่นยนต์ต่างๆเนี่ยอย่างเช่นตัว Solar Parker Probe ที่เราเอาไปวนรอบดวงอาทิตย์หรือเป็นตัว Europa Clipper ที่เราส่งออกไปในระบบสุริยะจักรวาลของเราตามดาวเคราะห์นั่นเองครับซึ่งหมายรวมไปถึงตัวหุ่นยนต์ที่เรานำลงไปลงจอดบนดาวต่างๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Rover Perseverance ที่ลงไปที่ดาวอังคารหรือว่าตัว Curiosity ที่เป็นเครื่องบินลำแรกที่ได้บินบนดาวอังคารนั่นก็นับเป็นวัตถุอวกาศที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับแล้วเรามาลองดูวัตถุอวกาศอีกแบบนะครับคือวัตถุอวกาศที่มนุษย์ไม่ได้สร้างขึ้นอันนี้ครับหมายรวมถึงดาวเคราะห์น้อยอุกกาบาตดาวหางเศษซากต่างๆที่อยู่ในอวกาศซึ่งในหมวดหมู่นี้ครับก็จะหมายรวมถึงตัวขยะอวกาศที่เกิดจากการชนกันแตกหักออกมาจากวัตถุอวกาศที่มนุษย์สร้างขึ้นตัวขยะอวกาศนะครับมันคือเศษซากเศษวัสดุต่างๆที่วนลอยอยู่ในวงโคจรและจะเป็นปัญหาอย่างมากเลยครับต่อการสำรวจอวกาศต่อการส่งดาวเทียมขึ้นไปในอนาคตครับไม่ว่าจะเป็นดาวเทียมประเภทไหนสำรวจโลกดาวเทียมสื่อสารถ้ายิงขึ้นไปแล้วไปเจอขยะอวกาศในวงโคจรเนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่มีความอันตรายมากเลยครับและนี่ยังไม่ได้พูดถึงความอันตรายในการส่งมนุษย์ขึ้นไปในห้วงอวกาศนะครับยานอวกาศถ้าขึ้นไปแล้วเนี่ยเกิดชนกับเศษซากขยะอวกาศขึ้นมาเนี่ยแล้วมีมนุษย์อยู่ในนั้นเนี่ยโอ้โหเป็นเรื่องที่มีความอันตรายและเป็นเรื่องที่มีความน่ากลัวมากเลยครับอยากจะพูดถึงปรากฏการณ์นึงครับที่เขาเรียกว่า Kessler Syndrome ครับต้องบอกครับว่าขยะอวกาศหรือเศษซากต่างในอวกาศเมื่อมันเกิดขึ้นชิ้นหนึ่งแล้วเนี่ยเมื่อชิ้นหนึ่งแตกตัวออกมาเป็นเศษซากขยะอวกาศแล้วเนี่ยมันไม่ได้จบอยู่แค่นั้นนะครับมันสามารถเกิดเป็นปรากฏการณ์ลูกโซ่หรือว่า chain reaction เนี่ยต่อเนื่องไปได้ลองคิดสภาพอย่างนี้ครับว่าสมมติดาวเทียมดวงหนึ่งถูกยิงให้ระเบิดขึ้นมาแล้วเศษซากของดาวเทียมดวงนั้นเนี่ยเคลื่อนที่ด้วยความเร็วหลายหมื่นหลายพันกิโลเมตรต่อวินาทีแล้วมันเกิดไปชนกับดาวเทียมดวงอื่นครับต่อให้เศษซากจะมีมวลน้อยแต่เมื่อมีความเร็วมากสามารถชนแล้วสร้างแรงปะทะสร้างพลังทำลายล้างได้ด้วยอานุภาพมหาศาลแล้วลองคิดดูครับว่าเศษซากเป็นหมื่นเป็นพันชิ้นที่แตกออกมาเนี่ยไปชนกับดาวเทียมดวงอื่นอีกกี่ดวงก็ไม่รู้แล้วดาวเทียมดวงนั้นเนี่ยมันแตกออกเป็นหมื่นเป็นพันชิ้นต่อเนื่องกันไปได้อีกนี่จึงเป็นภาพฉากทัศน์ที่มีความน่ากลัวที่อาจเกิดขึ้นได้หากเราทำให้เกิดเศษซากขยะอวกาศที่หมุนลอยอยู่ในวงโคจรมากพอครับเพราะฉะนั้นแล้วครับเมื่อมนุษย์เราเห็นความน่ากลัวของปรากฏการณ์ขยะอวกาศแล้วเนี่ยจึงมีการพัฒนาระบบดักจับขยะอวกาศขึ้นมาครับไม่ว่าจะเป็นการใช้แสงเลเซอร์ยิงขยะอวกาศการใช้แม่เหล็กลากจูงขยะอวกาศเข้ามาหรือการใช้ตาข่ายออกไปดักจับขยะอวกาศช่วงออร์บิทในช่วงวงโคจรของเราเนี่ยก็เป็นโซลูชันต่างๆที่มนุษย์พยายามจะคิดค้นขึ้นมาครับเมื่อมีการแก้ไขปัญหาการกำจัดขยะอวกาศไปแล้วครับก็ต้องมีการป้องกันการสร้างขยะอวกาศเพิ่มขึ้นด้วยครับเพราะสมมุติเนี่ยถ้าเราเก็บขยะอวกาศออกมาจากวงโคจรหมดแล้วแต่เรายังสร้างมันขึ้นไปใหม่เรื่อยๆเนี่ยมันก็จะไม่เกิดประโยชน์อะไรใช่ไหมล่ะครับเพราะฉะนั้นแล้วครับในการผลิตดาวเทียมหรือการยิงเทคโนโลยีอวกาศใหม่ขึ้นไปเนี่ยเขาจึงต้องมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ป้องกันการสร้างขยะอวกาศเพิ่มครับไม่ว่าจะเป็นดาวเทียมที่มีระบบซ่อมแซมตัวเองได้หรือว่าการพัฒนาระบบเติมเชื้อเพลิงในวงโคจรหรือว่าการพัฒนาระบบดาวเทียมเนี่ยที่สามารถ de-orbit หรือว่าทำลายตัวเองได้โดยไม่ให้เกิดเศษซากขยะอวกาศเมื่อเขาหมดอายุการใช้งานของตัวเขาเองแล้วนั่นเองครับทั้งนี้ครับเป็นไปเพื่อให้เราเนี่ยสามารถใช้งานทรัพยากรวงโคจรที่เรามีอยู่ได้อย่างปลอดภัยและเต็มประสิทธิภาพมากที่สุดนั่นเองครับแล้วก็กลับมาพบกับสาระความรู้ดีๆเรื่องอวกาศได้ใหม่ใน Space วิทยา EP ถัดไปครับ